ประเทศยูโกสลาเวียกันไหมคะเอ๊ะทำไมไปดูในแผนที่โลกแล้วไม่เห็นมีเลยสวัสดีค่ะจากชาแนลพอยต์วิวค่ะถ้าสมมติว่าวิวถามถึงประเทศยูโกสลาเวียเนี่ยนะคะเราจะแบ่งอายุคนได้ค่อนข้างชัดเลยค่ะคือถ้าถามคนที่เด็กมากๆเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อยูโกสลาเวียมาก่อนเลยแต่ถ้าถามคนที่แบบประมาณ Gen Y ขึ้นไปเนี่ยนะคะอาจจะเริ่มคุ้นๆว่าเอ๊ะฉันเคยได้ยินชื่อประเทศยูโกสลาเวียนะแต่เหมือนไม่ได้ยินมาสักพักแล้วพอไปเปิดแผนที่โลกเนี่ยก็จะงงนิดนึงว่ายูโกสลาเวียหายไปไหนหาไม่เจอเลยอยู่ตรงไหนของแผนที่โลกทุกคนรู้ไหมคะว่าประเทศยูโกสลาเวียเนี่ยเป็นประเทศที่เคยมีอยู่จริงค่ะแต่ปัจจุบันมันหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะคำถามคือยูโกสลาเวียเนี่ยมันคือประเทศไหนเกิดมาได้ยังไงและมันหายไปได้ยังไงทำไมเราถึงยังคุ้นๆว่าเหมือนมันมีอยู่วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะก่อนที่เราจะมาฟังกันนะคะว่ายูโกสลาเวียหายไปได้ยังไงเนี่ยทำไมเราถึงหาไม่เจอเนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนค่ะว่าในสมัยที่มันยังอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนในแผนที่โลกกันแน่นะคะยูโกสลาเวียเนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในคาบสมุทรบอลข่านมันคือคาบสมุทรที่มีประเทศกรีซอยู่ตรงใต้ๆนั่นแหละแล้วก็อยู่ข้างๆกับอิตาลีนะคะพูดง่ายๆว่ายูโกสลาเวียเนี่ยเคยตั้งอยู่บริเวณยุโรปตะวันออกค่ะแต่ปัจจุบันถ้าเราไปดูแผนที่ของคาบสมุทรบอลข่านเราจะเห็นว่าไม่มีคำว่ายูโกสลาเวียอยู่เลยนะคะส่วนถ้าเราไปดูแผนที่เก่าแบบเก่าเลยเนี่ยเราก็ไม่เห็นยูโกสลาเวียเหมือนกันค่ะเพราะว่าประเทศยูโกสลาเวียเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่เพิ่งจะตั้งได้ไม่นานแล้วก็จากไปในเวลาอันรวดเร็วค่ะคือวิวต้องย้อนเวลากลับไปก่อนว่าก่อนสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยดินแดนบริเวณคาบสมุทรบอลข่านไล่ไปจนกระทั่งถึงรัสเซียเนี่ยนะมันประกอบไปด้วยคนหลากหลายเชื้อชาติอยู่แล้วมีภาษาหลากหลายมากนับถือศาสนาก็ไม่เหมือนกันและเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รัสเซียกับยูเครนก็ยังมีปัญหากันอยู่ถึงทุกวันนี้นะคะก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะเพราะว่ามันอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดินึงคือจักรวรรดิออสเตรียฮังการีที่ยิ่งใหญ่มากทีนี้สงครามโลกครั้งที่1เนี่ยนะคะมันเป็นสงครามที่ทำให้จักรวรรดิขนาดใหญ่ของโลกเนี่ยแตกไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิรัสเซียจักรวรรดิเยอรมันจักรวรรดิออตโตมันและจักรวรรดิออสเตรียฮังการีนี่แหละค่ะแต่ละรัฐที่จักรวรรดิเขารวมเข้ามาเนี่ยก็ตั้งประเทศใหม่กันไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์ฟินแลนด์ฮังการีพวกนี้ไม่ได้เป็นประเทศมาก่อนค่ะเคยอยู่ในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ก่อนสงครามโลกครั้งที่1ทั้งนั้นแหละและหนึ่งในนั้นนะคะก็มีราชอาณาจักรหนึ่งตั้งขึ้นมาในยุคนั้นด้วยค่ะชื่อว่าราชอาณาจักรแห่งชาวเซิร์ฟโครแอตแล้วก็สโลวีนนะคะดูจากแผนที่มันคือบริเวณนี้นะคะทุกคนซึ่งต่อมาไอ้เจ้าราชอาณาจักรชื่อยาวๆเนี่ยมันจะกลายเป็นยูโกสลาเวียตั้งขึ้นมาในวันที่1ธันวาคมปี1918ซึ่งด้วยความที่ชื่อมันยาวนะดังนั้นบางคนเขาก็จะเรียกชื่อเล่นนะคะบอกว่าโอ้ยนี่เขาเรียกว่ารัฐแวร์ซายไม่ใช่แปลว่ามันอยู่ที่ฝรั่งเศสนะแต่ว่ามันเป็นรัฐที่เกิดขึ้นเพราะว่าสนธิสัญญาแวร์ซายตอนจบสงครามโลกครั้งที่1ที่ทำให้พวกจักรวรรดิแตกนั่นแหละและบางคนนะคะก็จะตั้งชื่อเล่นของอาณาจักรนี้ว่าอาณาจักรสลาฟใต้ค่ะจริงๆแล้วดินแดนบริเวณเนี้ยที่บอกว่ามีคนหลากหลายกลุ่มมากๆส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนกลุ่มหนึ่งกันที่เรียกว่าชาวสลาฟซึ่งในสมัยอดีตการชาวสลาฟเขาแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มนะคะอย่างพวกสลาฟตะวันออกก็จะกลายไปเป็นพวกรัสเซียพวกอะไรพวกเนี้ยทีเนี้ยมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าชาวสลาฟใต้ซึ่งชาวสลาฟใต้เนี่ยก็คือพวกที่กลายมาเป็นยูโกสลาเวียนี่แหละอย่างไรก็ตามทุกคนด้วยความที่กลุ่มชาวสลาฟเนี่ยนะคะมันเก่าแก่มากดังนั้นต่อให้เขาพยายามจะบอกว่าเราเป็นชาวสลาฟใต้เหมือนกันเราเป็นชาวสลาฟใต้เหมือนกันคิดดูว่าแค่คำว่าชาวสลาฟมันยังแตกเป็นแบบสลาฟตะวันออกสลาฟใต้สลาฟนู้นสลาฟนี้ซึ่งไม่เหมือนกันเลยอะเอาแค่ชาวสลาฟใต้เหมือนกันมันก็อยู่กันมานานมากแล้วจนมันกระจายตัวกลายเป็นกลุ่มต่างๆมากมายไปแล้วค่ะถึงจะเป็นชาวสลาฟเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันซึ่งพอเราเจาะลึกเข้าไปในพวกหมู่ชาวสลาฟใต้ด้วยกันเนี่ยนะเราจะเห็นเลยว่าโอ้เขาไม่เหมือนกันจริงๆนะอย่างกลุ่มแรกเนี่ยก็จะมีพวกชาวเซิร์ฟพวกนี้คือเป็นซับเซตของสลาฟใต้ขอใช้ศัพท์คณิตศาสตร์เพื่อความเข้าใจง่ายใครเข้าใจเรื่องเซตจะเข้าใจภาพนี้ดีมากเซตใหญ่คือชาวสลาฟใต้มีชาวสลาฟใต้อยู่ซับเซตของชาวสลาฟใต้คือพวกชาวเซิร์ฟเนี่ยนะคะส่วนมากจะพูดภาษาเซอร์เบียแล้วก็ภาษาเยอรมันแล้วก็เป็นกลุ่มที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์กลุ่มเซิร์ฟเนี่ยมีประชากรมากที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ได้อาศัยอยู่แค่ในรัฐเซอร์เบียนะแต่ว่าอยู่กระจายทั่วๆคือในกลุ่มราชอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยเขามีรัฐย่อยกันอีกนะคะหนึ่งในนั้นคือรัฐเซอร์เบียส่วนกลุ่มที่2เนี่ยนะคะก็คือพวกชาวโครแอตค่ะเขาจะพูดภาษาโครเอเชียแล้วก็นับถือศาสนาคริสต์เหมือนกันแต่คนละนิกายนะเป็นนิกายคาทอลิกกลุ่มที่3จะเป็นพวกชาวมอนเตเนโกรส่วนมากพูดภาษาเซอร์เบียนกับภาษามอนเตเนโกรคล้ายๆเซอร์เบียใช่ไหมแต่ไม่เหมือนและสุดท้ายนะคะก็คือพวกชาวสโลเวเนียพวกนี้พูดภาษาสโลวีและภาษาฮังการีแล้วก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเห็นป่าวว่ามันมีความไม่เหมือนกันมันมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนกันอยู่ในระหว่างกลุ่มต่างๆนะคะทีนี้ด้วยความที่คนแต่ละกลุ่มที่มันมาอยู่รวมกันเนี่ยมันมีความไม่เหมือนกันทุกคนก็เลยมีความแบบว่าเฮ้ยนี่พวกฉันเฮ้ยนี่พวกเธอแล้วเวลาที่มีความพวกฉันพวกเธอปุ๊บแต่ละกลุ่มก็จะมีความภูมิใจในเชื้อชาติภูมิใจในความเป็นตัวเองมากๆเรียกได้ว่าต่อให้อยู่ในประเทศเดียวกันแต่ทุกคนก็อยู่
อยู่รวมกันแบบงงๆประมาณว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องมาอยู่รวมกันด้วยคืออยู่ดีๆเหมือนแบบว่าเล่นเกมลมเพลลมพัดจุดเอาจับกลุ่มหลังสงครามโลกครั้งที่1ฟึบมารวมตัวกันเป็นประเทศซะงั้นยิ่งไปกว่านั้นอีกนะทุกคนเอาแค่เชื้อชาติภาษาศาสนาที่นับถือก็ไม่เหมือนกันแล้วในการปกครองเนี่ยแต่ละกลุ่มยังมีความต้องการไม่เหมือนกันอีกอย่างกลุ่มโครแอตเนี่ยตอนที่ตั้งประเทศมาเขาบอกว่าเฮ้ยฉันอยากให้พวกเราเนี่ยนะปกครองแบบสหพันธรัฐคือให้มีหลายๆรัฐเนี่ยอยู่ร่วมกันแล้วก็มีรัฐบาลกลางแต่พวกชาวเซิร์ฟเนี่ยบอกไม่ฉันอยากมีเอกราชของตัวเองส่วนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็แบบมีความต้องการไม่เหมือนกันคือเอาว่าแต่ละคนก็มีความมองประเทศไม่เหมือนกันอีกว่าเราควรจะปกครองแบบไหนแล้วภายใต้ความไม่ลงตัวเนี้ยแจ็คพอตแตกค่ะมันดันไปมีเหตุการณ์ที่นักการเมืองโครแอตถูกนักการเมืองมอนเตเนโกรลอบสังหารเหตุการณ์นี้ทำให้รัฐสภาของประเทศที่เพิ่งจะตั้งเนี่ยนะวุ่นวายแบบโอ้ยวุ่นขึ้นมาเลยจังหวะที่กำลังงงกันอยู่ว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงรัฐสภาเราจะเป็นแบบไหนจะปกครองแบบไหนมันก็เลยเปิดทางให้ราชวงศ์หนึ่งซึ่งเป็นราชวงศ์ยุโรปดั้งเดิมของพวกชาวเซิร์ฟรวบเลยเพราะว่าอย่าลืมว่ายุโรปก่อนที่เขาจะมาเป็นประเทศเป็นสหพันธรัฐเป็นอะไรกันเขามีราชวงศ์มีพวกเขาจุนนี่นั่นแบบเป็นตระกูลเก่าแก่อยู่แล้วราชวงศ์นี้ก็มาแล้วก็รวบพรึบเลยแล้วก็เปลี่ยนประเทศเลยค่ะบอกว่าเราเป็นราชอาณาจักรเดียวกันโดยคนที่รวบนี่นะคะก็คือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่1ก็รวบประเทศมาในปี 1929 แล้วก็ปกครองแบบเผด็จการไปเลยจ้าจากนั้นเนี่ยนะคะก็เปลี่ยนชื่อประเทศใหม่บอกโอ้ชื่อประเทศมันยาวแบบมึนไปหมดเอางี้ชื่อประเทศใหม่ของเราคือ Kingdom of Yugoslavia ราชอาณาจักรยูโกสลาเวียซึ่งเกิดจากการรวมคำกันของคำว่ารักแปลว่าใต้แล้วก็สลาเวนีนะคะที่แปลว่าชาวสลาฟพูดง่ายๆคือนี่คือราชอาณาจักรของชาวสลาฟใต้นี่แหละความที่ประเทศมันตั้งขึ้นมาท่ามกลางความหลากหลายนี้และความมึนงงนี้เนี่ยนะนานาชาติเขาก็มองกันแล้วแหละว่าโอ้เจ้าประเทศเกิดใหม่นี่อยู่ไม่รอดแน่ๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันว่าทำไมมันถึงไม่รอดจริงๆนะคะเพราะว่าถึงจะเปลี่ยนชื่อประเทศแล้วถึงจะเปลี่ยนระบอบการปกครองแล้วสภาพของยูโกสลาเวียก็ไม่ได้ดูจะดีขึ้นสักเท่าไหร่มันมีปัญหาความเหลื่อมล้ำในประเทศแบบสูงมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าประเทศเดิมมันเกิดจากการแบบรวบขีดเส้นงงๆไงดังนั้นความเจริญทางเหนือกับทางใต้มันคือคนละเรื่องกันเลยเนื่องจากตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นจักรวรรดิออสเตรียฮังการีเนี่ยนะออสเตรียฮังการีเขาสร้างฟาซิลิตี้ทั้งหลายสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายเอาไว้แต่ตอนบนของทางยูโกสลาเวียทางตอนใต้ไม่ค่อยได้สร้างอะไรเท่าไหร่ค่ะคือถ้าเราไปดูแผนที่นะจะเห็นเลยว่าทางรถไฟมีแต่ทางเหนือแล้วทางใต้ประเทศเดินทางยังไงระบบการติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่นเอาอยู่ทางเหนือหมดเลยยังไม่พออีกค่ะพอเขาเป็นยูโกสลาเวียเนี่ยเขาก็พยายามจะพัฒนาประเทศเขานะคะให้เป็นรัฐอุตสาหกรรมซึ่งการลงทุนเนี่ยมันดันมาจากเงินทุนต่างชาติดังนั้นเนี่ยนะคะต่อให้มันจะเจริญแค่ไหนเงินก็เข้าต่างชาติไงมันก็ไม่ได้เข้าคนในประเทศแถมพอต่างชาติเข้ามาเขาเห็นฟาซิลิตี้มันอยู่ทางเหนือเขาก็ยิ่งไปลงทุนทางเหนือมากขึ้นเอาการพัฒนามันก็ไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้นแม้แต่การบริหารประเทศเนี่ยนะคะมันก็แบบขนาดมันใหญ่เกินไปถึงจะปรับระบบราชการถึงจะอะไรมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพค่ะแล้วพอเศรษฐกิจแย่ลงรัฐบาลทำไงก็พยายามจะเข้าไปควบคุมพยายามจะแทรกแซงทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรแต่ถามว่าได้ผลไหมไม่ได้ผลใจยูโกสลาเวียก็ยังเป็นประเทศยากจนอยู่ดีเพราะว่าคน3 ใน 4ของประเทศเนี่ยก็เป็นเกษตรกรแล้วอัตราการเกิดของยูโกสลาเวียตอนนั้นคือสูงเป็นอันดับต้นๆของยุโรปเลยในขณะที่อัตราการรู้หนังสือเนี่ยนะคะมีคนแค่ประมาณ 60% ของประเทศที่อ่านหนังสือออกความเหลื่อมล้ำของประเทศเนี่ยก็เลยกลายเป็นอะไรที่ทำให้ประชาชนไม่พอใจรัฐบาลมาตลอดนะคะความพีคเนี่ยนะคะมาเกิดในปี 1934 ค่ะเมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่1แห่งยูโกสลาเวียถูกลอบปลงพระชนและตอนนั้นเจ้าชายปีเตอร์ที่เป็นรัชทายาทอายุแค่11นะคะดังนั้นพอจะขึ้นมาครองบัลลังก์เนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องมีเจ้าชายพอลซึ่งเป็นอาเนี่ยขึ้นมาสำเร็จราชการปรากฏว่าเจ้าชายปกครองประเทศกันได้ไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละก็เกิดสงครามโลกครั้งที่2ขึ้นค่ะและแน่นอนว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ยูโกสลาเวียมากก็คือนาซีนะคะที่แผ่ขยายอำนาจและฮิตเลอร์ในเล็งมาแล้วที่ยูโกสลาเวียเนื่องจากเป็นประเทศใหญ่อยากได้มากช่วยมาเข้าฝั่งอักษะหน่อยเถอะในขณะที่ประชาชนชาวยูโกสลาเวียอยากจะไปอยู่กับอังกฤษกันเจ้าชายก็เลิกลักแล้วแบบฉันจะไปทางไหนดีปรากฏในระหว่างที่กำลังเลิกลักนั้นเองเจ้าชายพอตัดสินใจไม่ได้นะคะเจ้าชายปีเตอร์อายุครบ17 ปีค่ะก็เลยเกิดรัฐประหารป้องยึดอำนาจกลับมาปกครองเองว่ากันว่าการรัฐประหารครั้งนั้นเนี่ยนะคะฝั่งอังกฤษมีส่วนเข้าไปช่วยเหลือด้วยค่ะดังนั้นพอขึ้นมาสู่อำนาจปุ๊บเจ้าชายปีเตอร์ซึ่งเป็นแบบกษัตริย์องค์ใหม่แล้วก็บอกว่างั้นเราเข้ากับฝั่งอังกฤษเลยพอเข้ากับฝั่งอังกฤษปึ้งสิ่งที่เกิดขึ้นคือฮิตเลอร์โกรธแล้วประเทศอยู่ใกล้กันฮิตเลอร์ก็บอกว่าได้ในเมื่อเธอไม่เข้าร่วมเธอก็ต้องย่อยยับฉันไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้อารมณ์แบบนิดนึงนะทุกคนฮิตเลอร์ก็เลยยิงถล่มเข้าไปในยูโกสลาเวียเลยแล้วก็เริ่มบุกยูโกสลาเวียบุกสุดท้ายนะคะฝั่งยูโกสลาเวียทนไม่ไหวก็จำเป็นจะต้องยอมแพ้ซึ่งสาเหตุนึงเลยนะก็เพราะว่ายูโกสลาเวียเขามีความขัดแย้งภายในอยู่แล้วเขามีหลายกลุ่มมีหลายรัฐอยู่แล้วโครเอเชียมันอยู่ใกล้อิตาลีใกล้เยอรมันมากก็โดนทั้งเยอรมันทั้งอิตาลีแทรกแซงพูดง่ายๆตอนแรกประเทศอยู่ฝั่งอังกฤษแต่โครเอเชียคือเข้าฝั่งอักษะไปแล้วแล้วเหตุการณ์ตอนนั้นคือแบบสับสนวุ่นวายมากในโครเอเชียก็แบบว่าฉันเข้าฝั่งอักษะไปแล้วงั้นฉันฆ่าทั้งชาวยิวทั้งพวกยิปซีเพราะอย่าลืมว่านาซีไม่ได้ฆ่าแค่ชาวยิวนะคะ
นะคะมีอีกหลายกลุ่มที่เขาฆ่าเหมือนกันและยังไม่พอพวกชาวเซิร์ฟที่เป็นคนกลุ่มน้อยในพื้นที่ก็โดนไปอีกสุดท้ายตอนนั้นเนี่ยเกิดเป็นแบบแทบจะเรียกได้ว่าการสังหารหมู่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะเพราะคนตายเยอะมากคือตายไปเป็นแสนนะทุกคนส่วนพระเจ้าปีเตอร์เองเนี่ยนะคะอยู่ไม่ได้ค่ะก็หนีไปอยู่อังกฤษดังนั้นยูโกสลาเวียตอนนั้นก็ถูกฝั่งอักษะยึดแบบยึดไปเลยและสุดท้ายนะคะจากการที่ตอนนี้ประเทศมันเหมือนล้อฟรีและโดนอักษะยึดโดนนาซียึดไปเนี่ยคนในประเทศก็รู้สึกว่าฉันอยากปลดปล่อยตัวเองออกจากนาซีออกจากฮิตเลอร์ก็เลยรวมตัวกันค่ะออกมาได้เป็น2กลุ่มซึ่ง2กลุ่มนี้อยากปลดปล่อยยูโกสลาเวียทั้งคู่แต่มีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกันมีแนวคิดไม่เหมือนกันนะคะเริ่มจากกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่สนับสนุนแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์ก็จะเป็นกลุ่มของติโตมีเป้าหมายก็คือฉันจะปลดปล่อยยูโกสลาเวียและถ้าปลดปล่อยได้ฉันจะเปลี่ยนทั้งหมดเป็นคอมมิวนิสต์ส่วนกลุ่มที่2นะคะคือกลุ่มเซตนิสต์ของนายพลอีกคนนึงค่ะกลุ่มนี้บอกว่าถ้าฉันปลดปล่อยยูโกสลาเวียได้เนี่ยนะฉันจะสร้างรัฐสำหรับชาวเซอร์เบียแล้วฉันก็จะขับไล่พวกโครเอเชียพวกมุสลิมออกไปให้หมดและฉันก็อยากให้ประเทศฉันเนี่ยมีกษัตริย์ปกครองด้วย2กลุ่มนี้ก็พยายามเคลื่อนไหวกันเพื่อแบบปลดปล่อยตัวเองจากนาซีนะคะบางช่วงก็ร่วมมือกันบ้างบางช่วงก็ต่างฝ่ายต่างเรียกร้องของตัวเองไปซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะเจอความงงๆนิดนึงเพราะว่าฝั่งอังกฤษก็รู้ว่าเขามีการเรียกร้องอะไรอย่างนี้อยู่ฝั่งอังกฤษเนี่ยมองมาแล้วบอกว่าเฮ้ยฝั่งติโต้ดูเวิร์กกว่าก็เลยไปสนับสนุนฝั่งติโต้ส่วนพระเจ้าปีเตอร์เองก็สนับสนุนฝั่งติโต้เหมือนกันคือกษัตริย์สนับสนุนฝั่งคอมมิวนิสต์จ้าฟังดูแปลกๆแต่ใช่เกิดแล้วสุดท้ายนะคะด้วยการสนับสนุนอะไรต่างๆ1944ค่ะกองทัพฝั่งติโต้ก็สามารถเอาชนะนาซีเยอรมันเอาอะไรได้แล้วก็ปลดปล่อยยูโกสลาเวียออกมาภาพลักษณ์ของติโต้ก็เลยกลายเป็นฮีโร่ผู้ปลดปล่อยชาติเลยนะคะดังนั้นในปี1945ค่ะพอมีการเลือกตั้งเขาก็เลยได้รับการเลือกตั้งแบบถล่มทลายเลยแล้วเขาก็เปลี่ยนประเทศยูโกสลาเวียเป็นสังคมนิยมเลยใช้ชื่อประเทศว่าสหพันธ์สาธารณรัฐประชาชนยูโกสลาเวียนะคะแล้วหลังจากนั้นติโต้ก็พยายามจะประนีประนอมบุคคลในชาติพยายามบอกว่าถึงพวกเราจะแตกต่างแต่พวกเราจะไม่แตกแยกเราจะอยู่ร่วมกันเราสัญญานะว่าเราจะไม่พยายามลบความเป็นตัวตนของคุณออกเราจะไม่พยายามทำให้ทุกคนเหมือนกันคุณก็เป็นคุณได้แต่ว่าคุณก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเรานะคือติโต้เนี่ยพยายามจะประสานทุกรัฐประสานทุกเชื้อชาติชนชาติเข้าด้วยกันโดยบอกว่าเราลืมความขัดแย้งเก่าๆไปเถอะนะต่อให้ตอนนั้นโครเอเชียจะเหมือนหักหลังคนทั้งประเทศแต่ว่าก็ช่างมันเถอะเราลืมกันไปทุกคนเลิฟกันเราคือชาวยูโกสลาเวียเฮ้ซึ่งวิธีหนึ่งที่คนยอมรับเป็นสากลเลยว่าทำให้คนสามัคคีกันได้พิเศษเห็นได้จากการที่จบกิจกรรมนี้ที่ไรเราต้องร้องเพลงสามัคคีชุมนุมกันทุกทีก็คือการเล่นกีฬาค่ะติโต้ก็เลยพยายามสนับสนุนด้านกีฬาเป็นพิเศษก็ส่งเสริมด้านพละศึกษาไปให้ทุกหน่วยงานเลยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงงานชุมชนเขาสนับสนุนบอกว่าให้ทุกคนเล่นกีฬาผลักดันวิทยาศาสตร์การกีฬาถ้าสมมติเยาวชนคนไหนมีแววดีๆส่งไปฝึกกับโค้ชดีๆคืออยากให้ประชาชนเนี่ยทั้งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเล่นกีฬาเพื่อความสามัคคีแล้วก็เล่นกีฬาเพื่อให้ยูโกสลาเวียเป็นประเทศระดับโลกด้วยหลักๆก็คือเนี่ยเดี๋ยวพวกเธอได้เล่นกีฬาด้วยกันได้อะไรด้วยกันก็เลิฟกันไงอยู่รวมกันเป็นประเทศเดียวกันเราเป็นทีมชาติยูโกสลาเวียด้วยกันนะเฮ้ดังนั้นบรรยากาศในยูโกสลาเวียตอนนั้นนะคะก็คือกีฬาจ๋าเลยจ้ะมีคนออกกำลังกายเป็นประจำวันหยุดก็มีขบวนกีฬามีการแสดงยิมนาสติกมีเยาวชนมาแสดงทักษะกีฬานู่นนี่นั่นจากบรรยากาศความสามัคคีเนี่ยมันทำให้ประเทศคอมมิวนิสต์อื่นๆในช่วงนั้นซึ่งตอนนี้คือเริ่มเข้าสู่ยุคสงครามเย็นแล้วใช่ไหมทุกคนก็มองมาแล้วบอกว่าโอ้ยูโกสลาเวียเธอเท่มากเลยฉันขอยกให้เธอเป็นไอดอลฉันเล็งแล้วนะว่ายูโกสลาเวียถ้าพัฒนาไปแบบนี้เธออาจจะเป็นแถวหน้าของหมู่ชาวคอมมิวนิสต์ก็ได้เป็นผู้นำของพวกประเทศคอมมิวนิสต์เลยแล้วความพีคคืออะไรรู้ป่ะจำได้ไหมประเทศผู้นำของคอมมิวนิสต์จริงๆคือประเทศอะไรโซเวียตจ้าโซเวียตคือตัวพ่อของคอมมิวนิสต์ที่แบบว่าฉันจะต้องทำแบบนี้แล้วเขาประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งหลายทั่วโลกจะต้องทำตามฉันเช่นเลนินตายเอาศพใส่โลงแก้วให้คนเคารพประธานเหมาตายก็ต้องเอาศพใส่โลงแก้วให้เคารพหรือเกาหลีเหนือคุณคิมคนแรกที่ตั้งประเทศตายก็ต้องเอาศพใส่โลงแก้วไว้ให้เคารพเหมือนกันเห็นป่ะมันเป็นแพทเทิร์นมาโซเวียตทำอะไรประเทศอื่นๆที่เป็นคอมมิวนิสต์ต้องทำตามแต่ติโต้บอกว่าไม่จ้าฉันจะเป็นคอมมิวนิสต์ในแบบของฉันจะไม่เป็นตามแบบโซเวียตฉันไม่แคร์โซเวียตจะทำอะไรฉันจะเป็นตัวของตัวเองและสิ่งนี้เองค่ะก็เลยทำให้การเมืองระหว่างยูโกสลาเวียกับโซเวียตตึงเปรี้ยขึ้นมาเลยโซเวียตก็แบบว่าไม่ได้เธอจะเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เราเป็นคอมมิวนิสต์เราต้องเป็นเหมือนกันคือถ้าเราไม่เหมือนกันคุณจะบอกว่าคุณเป็นคอมมิวนิสต์แท้ๆได้ยังไงแล้วเดี๋ยวถ้าคุณแบบว่าบอกว่าตัวเองเป็นคอมมิวนิสต์แต่สามารถทำแบบนั้นแบบนี้ได้เดี๋ยวประเทศลูกกระจอกอื่นๆของฉันที่เป็นคอมมิวนิสต์อยากทำตามคุณแล้วจะทำยังไงแล้วเดี๋ยวอเมริกาจะโจมตีฉันไหมโซเวียตก็ฟุ่มไฟเรื่องนี้เลยแล้วยูโกสลาเวียเนี่ยเป็นประเทศที่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้เพราะโซเวียตแคร์ดูที่ตั้งของยูโกสลาเวียสิทุกคนที่ตั้งคือรสมากคือติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนติดอิตาลีติดฝรั่งเศสนี่มันจุดยุทธศาสตร์ที่เอาไว้แผ่ความเป็นคอมมิวนิสต์เข้าไปทางยุโรปตะวันตกเลยคือถ้าเรารักกันนะยูโกสลาเวียกับโซเวียตอะเวลาฉันจะส่งทหารไปที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนฉันส่งผ่านเธอได้ไงแต่เธอจะมากระด้างกระเดื่องอย่างนี้ใส่ฉันไม่ได้แล้วถามว่ายูโกสลาเวียแคร์ไหมไม่แคร์จ้ะจุดพีคคืออะไรรู้ป่ะจุดพีคคือในปี1955ตอนนั้นเขามีการเซ็นสนธิสัญญาวอร์ซอแพ็กกันถ้าใครจำเรื่องสงครามเย็นได้จะรู้ว่าตอนนั้นฝั่งอเมริกากับฝั่งโซเวียตอเมริกา
ทำอะไรโซเวียตจะต้องทำตามตอนแรกเนี่ยฝั่งอเมริกาเขาจะมีการแบบว่าเซ็นสนธิสัญญานาโตกันใช่ไหมเพื่อแบบรวมกำลังอเมริกาเหนือรวมอะไรรวมกลุ่มกันเยอะๆเพื่อที่จะต่อต้านคอมมิวนิสต์ฝั่งคอมมิวนิสต์โซเวียตก็มาเลยบอกงั้นเรารวมพลังกันเหมือนกันเราจะมีวอร์ซอแพ็กเราจะรวมคอมมิวนิสต์หลายๆประเทศนะเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเอาไว้สู้กับนาโต้ปรากฏไปชวนยูโกสลาเวียบอกไม่จ้าฉันไม่อยากเข้าร่วมด้วยแล้วยูโกสลาเวียคือประเทศยุโรปตะวันออกประเทศแรกเลยที่อยู่ใกล้โซเวียตมากแล้วบอกว่าไม่จ้าฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอโซเวียตก็แบบเธอทำแบบนี้ได้ยังไงนี่เธอจะเป็นตัวอย่างให้กับประเทศยุโรปตะวันออกอื่นๆให้ตีตนออกห่างฉันไหมดังนั้นโซเวียตก็คือกรีดความสัมพันธ์ก็คือตึงเครียดสุดแต่ต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นนะคะถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะตึงเครียดมากแต่นี่นับเป็นแบบยุคทองของยูโกสลาเวียเลยเพราะว่าภาพลักษณ์ประเทศดูดีมากดูเป็นแบบถึงฉันจะเป็นคอมมิวนิสต์แต่ฉันก็เป็นคอมมิวนิสต์ที่มีอิสระแถมเรื่องกีฬาฉันก็โดดเด่นเฉิดฉายในเวทีโลกคิดดูยุคนั้นเนี่ยใครดูแข่งกีฬาอะไรก็ได้ยินชื่อประเทศยูโกสลาเวียตลอดอย่างบาสเกตบอลเนี่ยก็มีชาวยูโกสลาเวียไปเล่นใน NBA ฟุตบอลโลกปี 1962 ยูโกสลาเวียทะลุเข้าไปได้เล่น1 รอบรองชนะเลิศจนได้ฉายาว่าเป็นบราซิลแห่งยุโรปคิดดูเก่งขนาดไหนแล้วสมัยนั้นเขาใช้กีฬาโชว์ศักยภาพประเทศอยู่แล้วดังนั้นต่อให้ยูโกสลาเวียประเทศจะจนแค่ไหนภาพลักษณ์มันก็ดีไงอย่างไรก็ตามนะคะทุกคนยูโกสลาเวียในสมัยของติโต้เนี่ยก็ยังมีปัญหาหนึ่งที่แก้ไม่ได้ค่ะก็คือปัญหาเศรษฐกิจคือในตอนนั้นเนี่ยนะพอเริ่มแบบว่าห่างกับโซเวียตนิดนึงเนี่ยยูโกสลาเวียก็เริ่มไม่ได้เป็นสังคมนิยมจ๋า 100% ละเริ่มเป็นแบบกึ่งสังคมนิยมกึ่งทุนนิยมตอนแรกพอเริ่มทำแบบนี้เศรษฐกิจก็ดีขึ้นแบบที่ตั้งใจไว้แหละแต่พอผ่านไปแป๊บนึงสักช่วงปี 1965ไอ้พวกปัญหาที่ซุกไว้ใต้พรมทั้งหลายมันก็เริ่มแบบผุดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างที่สูงจนองค์กรต่างๆเนี่ยรายได้ไม่พอจะมาจ่ายค่าจ้างอัตราว่างงานก็เยอะเงินเฟ้อก็มาผลิตอะไรก็ผลิตได้น้อยพอกู้เงินมาบริหารประเทศก็บริหารได้ไม่ดีอีกคนก็เริ่มเอียนรัฐบาลของติโต้และเริ่มแบบว่าอ้าวอะไรไม่เห็นดีแบบที่สัญญากันไว้เลยติโต้ก็พยายามแบบว่าบิ้วบรรยากาศว่าเราผ่านสงครามโลกมาด้วยกันนะเราจับมือนู่นนี่นั่นมามันเริ่มไม่ได้แล้วคนเริ่มไม่อินรัฐบาลก็ถูกวิจารณ์หนักขึ้นเรื่อยๆกลุ่มชาตินิยมต่างๆที่เขาเป็นคนละกลุ่มมาตั้งแต่แรกก็เริ่มมีปากมีเสียงกันขึ้นมาชาวโครเอเชียก็เริ่มแบบว่าเรามาผลักดันภาษาประจำชาติเรากันเถอะเด็กๆจะต้องเริ่มหัดพูดภาษาโครเอเชียแล้วนะบรรยากาศมันชัดมากว่าเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องอยากออกจากยูโกสลาเวียสักวันนึงแน่ๆรัฐบาลก็เริ่มแบบทำไงดีเอางี้ไหมจำกัดเรื่องการออกมาพูดปราศัยหาเสียงในที่สาธารณะแล้วกันแล้วก็มีอีกวิธีนึงที่แก้ได้นะก็คือแก้รัฐธรรมนูญคือจากเดิมเนี่ยที่รวบอำนาจมาไว้ศูนย์กลางว่าเราเป็นประเทศเดียวกันงั้นเอางี้ในเมื่อคนดูพยายามจะแบ่งเป็น6รัฐมันไม่ได้แล้วงั้นประนีประนอมแล้วกันเขียนรัฐธรรมนูญเลยบอกว่าเราเนี่ยเป็น6รัฐแต่ละรัฐเนี่ยมีอำนาจปกครองตัวเองไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบียโครเอเชียบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาสโลเวเนียมอนเตเนโกแล้วก็มาซิโดเนียนะคะเขาก็บอกว่าทุกคนปกครองตัวเองได้ติโต้ทำแบบนี้เพื่อที่จะแสดงว่าฉันรับฟังทุกคนรับฟังทุกเชื้อชาตินะทุกคนสามารถมีอิสระได้อยู่ภายใต้ร่มเดียวกันที่เรียกว่ายูโกสลาเวียและอีกไม้ตายหนึ่งที่ใช้ได้ผลมาตลอดติโต้พยายามจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันเองจ้ะทุกคนโซเวียตจ่ออยู่ข้างเราแล้วจ้ะถ้าเกิดเราทะเลาะกันเองโซเวียตถล่มนะจ๊ะซึ่งพูดแบบนี้ทีไรเนี่ยคนก็จะหยุดกันทุกทีก็ดูเหมือนคุมการปกครองอยู่แล้วใช่ปะแต่สิ่งที่ติโต้คุมไม่อยู่คือเศรษฐกิจค่ะที่มันพังไปแล้วมันกู้กลับมาไงก็ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องไปแบบพึ่ง IMF พึ่งนู่นพึ่งนี่ติโต้ก็เอาเงินจาก IMF มาพยายามบริหารเขตที่จนกว่าพยายามจะกู้เศรษฐกิจแต่มันก็ไม่เวิร์กซะเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วงปี 70 เนี่ยเจอวิกฤตราคาน้ำมันเข้าไปอีกทีนี้ประเทศยิ่งรวนหนักเศรษฐกิจก็แย่กลับไปอีกรอบพอเศรษฐกิจแย่คนก็ออกมาเคลื่อนไหวกันอีกรอบทีนี้ในปี 1974 ติโต้ก็พยายามจะประสานรอยร้าวนี้ด้วยการแก้รัฐธรรมนูญค่ะในรัฐธรรมนูญก็จะระบุเลยบอกว่ายูโกสลาเวียเนี่ยเป็นสหพันธรัฐนะประเทศต่างๆเนี่ยร่วมใจการสมัครใจกันมาอยู่ร่วมกันดังนั้นทุกคนสามารถกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้สามารถส่งคนจากแต่ละรัฐเนี่ยมาช่วยปกครองบ้านเมืองส่วนกลางได้เวียนกันไปแต่ในรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดว่าติโต้อยู่ได้ตลอดชีวิตนะคะแล้วประเทศก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยแต่อย่างใดและจำได้ไหมรัฐธรรมนูญที่แก้ไปเนี่ยมันก็ทำให้แต่ละรัฐขึ้นมาว่าฉันก็ปกครองตัวเองได้นี่ฉันไม่เห็นต้องพึ่งส่วนกลางเลยจากเดิมที่บอกว่าให้อิสระแล้วจะได้ไม่อยากแยกกลายเป็นว่าให้อิสระปุ๊บรู้ได้เลยว่าฉันแยกได้อยากแยกกว่าเดิมค่ะโดยเฉพาะโครเอเชียที่ฮึ่มๆมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยแล้วฉันปกครองตัวเองได้ฉันหาเงินได้เยอะกว่าด้วยทำไมฉันต้องไปดูแลรัฐอื่นด้วยที่จนทำไมปรากฏผ่านไปแป๊บเดียวปี 1980 ติโต้เสียชีวิตค่ะยุคทองของยูโกสลาเวียคือจบตรงนั้นเลยเพราะว่าหลังจากติโต้เสียชีวิตเนี่ยคนที่ขึ้นมาปกครองใหม่ก็พยายามจะประสานรอยร้าวพยายามจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วเขาก็เห็นว่าไอ้สิทธิการ
ปกครองตัวเองเนี่ยเป็นปัญหาก็เลยพยายามจะยกเลิกสิทธิ์ตัวนั้นแล้วก็พยายามจะห้ามไม่ให้คนเนี่ยมีเอกลักษณ์มากไปห้ามใช้ภาษาถิ่นให้ต้องใช้ภาษากลางต้องอะไรสถานการณ์ในยูโกสลาเวียก็เลยตึงเครียดขึ้นมาแต่ละรัฐก็เริ่มมีกองกำลังของตัวเองเกิดขึ้นเริ่มแบบติดอาวุธและฉันเริ่มไม่ได้อยากอยู่กับเธอแล้วทีนี้ผ่านไป10 ปี1991โซเวียตล่มพอโซเวียตล่มภาพลักษณ์คอมมิวนิสต์ยิ่งพังพินาศมากกว่าเดิมช่วงนั้นประเทศตรงที่เคยเป็นโซเวียตมันก็ตั้งประเทศใหม่กันแยกตัวนู่นนี่นั่นมั่วซั่วกันฝั่งยูโกสลาเวียเห็นปุ๊บเอาแล้วแต่โซเวียตมันยังไม่ได้ล่มสมบูรณ์เลยอะโครเอเชียประกาศก่อนเลยนะคะตั้งแต่เห็นว่าโซเวียตมันใกล้จะล่มแหล่ไม่ล่มแหล่แล้วว่าฉันขอแยกจากยูโกสลาเวียก่อนเลยจ้าถัดไปสโลเวเนียก็อยู่ไกลศูนย์กลางเหมือนกันสโลเวเนียบอกงั้นฉันแยกด้วยรัฐบาลกลางก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ไกลถัดจากนั้นพอเห็นแยกไป2ปุ๊บมาซิโดเนียบอกงั้นฉันแยกเหมือนกันแต่รอบนี้ประธานาธิบดีใหม่ยอมไม่ได้ละรู้สึกว่าเธอจะมาแยกประเทศรัวๆแบบนี้ไม่ได้ฉันจะไม่เหลืออะไรแล้วก็เลยทำสงครามเลยส่งกองกำลังลงไปเลยแต่ว่าสุดท้ายเขาเหมือนเขาเจรจากันได้นะคะพวกนี้ก็เลยได้เอกราชไปกลุ่มแรกเลยค่ะถัดไปแค่ปีเดียว1992ชาวบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาก็มองว่าอ้าวทำได้นี่งั้นฉันแยกบ้างแต่ในบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาเนี่ยมันมีชาวเซิร์ฟอยู่แล้วชาวเซิร์ฟในนั้นก็ไม่ได้อยากแยกมาด้วยยูโกสลาเวียหลักที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็เลยไปสนับสนุนชาวเซิร์ฟกลุ่มนี้บอกว่าฉันสนับสนุนเธอช่วยดึงไว้หน่อยอย่าแยกเลยแล้วก็ส่งทหารกองหนุนเข้าไปแล้วก็ยังไปจับมือกับโครเอเชียเพื่อตีกับบอสเนียแล้วก็เฮอร์เซโกวีนาด้วยคือเหมือนแบบมันจับมือกันมั่วซั่วแบบส่งกองกำลังกันเข้าไปอ่ะสุดท้ายตอนนั้นเกิดเป็นสงครามกลางเมืองขึ้นมานะคะแล้วความเลวร้ายคือการโจมตีครั้งนี้มันโหดมากมันแบบมีคนตายมีนู่นมีนี่เกิดขึ้นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมาอีกทีนึงเลยจากการต่อสู้ทางการเมืองกลายเป็นเรื่องการต่อสู้ทางเชื้อชาติทางศาสนาฉันไม่ชอบเธอไม่ชอบฉันศาสนานี้ไม่ชอบกันวิธีการปกครองนี้คนพูดภาษานั้นคือตีกันยับไปหมดหน่วยงานทั้ง UN ทั้ง EU ทั้งนาโต้ทั้งรัสเซียก็เข้ามาวุ่นวายเต็มไปหมดสุดท้ายรอบนั้นมารุมมาตุ้มกันไปมีคนตายไปเป็นแสนนะทุกคนแต่วิวไม่ขอลงรายละเอียดตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็นอีก1คลิปใหญ่ๆเลยเอาว่าหลังจากมารุมมาตุ้มกันไปเนี่ย1995สงครามถึงจบแล้วก็เกิดความตกลงเนตันกันลงทางกันที่สหรัฐอเมริกาแต่กว่าปัญหาจะแบบสงบจริงๆก็คือผ่านไปอีกหลายปีหลังจากนั้นเลยนะแล้วรัฐต่างๆกลุ่มคนต่างๆที่เคยอยู่ในยูโกสลาเวียเนี่ยก็ทยอยกันประกาศเอกราชไปก็คือมอนเตเนโกเนี่ยประกาศเอกราชปี2006ส่วนคอสโวเนี่ยเป็นประเทศสุดท้ายที่ประกาศเอกราชก็คือประกาศไปเมื่อปี2008นะคะอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าจนถึงปัจจุบันเนี้ยเซอร์เบียซึ่งเคยเป็นยูโกสลาเวียเดิมเป็นแบบชาวเซิร์ฟหลักเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมรับนะคะว่าคอสโวเป็นประเทศสรุปทุกวันนี้จากการที่ค่อยๆประกาศแตกกันแยกกันไปเนี่ยทุกวันนี้ดินแดนที่เคยเป็นของยูโกสลาเวียเนี่ยก็แตกออกเป็นประเทศต่างๆทั้งหมด7ประเทศนะคะก็คือเซอร์เบียซึ่งเป็นตัวยูโกสลาเวียหลักเดิมสโลเวเนียโครเอเชียมาซิโดเนียบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนามอนเตเนโกแล้วก็คอสโวนั่นเองค่ะและนี่แหละค่ะก็คือสาเหตุที่ทำให้ยูโกสลาเวียหายไปจากแผนที่โลกและถ้าใครเกิดทันเมื่อสัก10-20 ปีที่แล้วก็จะยังคุ้นๆว่ามันมีประเทศยูโกสลาเวียอยู่เพราะว่าเรื่องการหายไปจากแผนที่โลกมันไม่ใช่เรื่องโบราณขนาดนั้นมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้และหลายๆประเทศที่เราเห็นและเราไปเที่ยวกันทุกวันนี้ก็เป็นประเทศเกิดใหม่ที่เกิดมาหลังยูโกสลาเวียล่มสลายไปนั่นเองค่ะทุกคนและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่เราเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกวันนี้ต้องบอกว่ามีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายต่อหลายคนนะคะที่เป็นอดีตชาวยูโกสลาเวียอย่างฟุตบอลเนี่ยก็จะมีลูก้าโมดริชที่เคยเป็นคนยูโกสลาเวียปัจจุบันก็เล่นให้กับทีมชาติโครเอเชียเทนนิสก็จะมีโนวัค ยอโควิชที่เป็นชาวเซอร์เบียแล้วก็ได้แกรนด์สแลมมากถึง24รายการบาสเกตบอลใน NBA ก็จะมีลูก้า ดอซิสนะคะที่ก็เป็นผลของยูโกสลาเวียเหมือนกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ